จริงๆถูกใจเกือบเข้าทรงเลยครูก็ดูเอารู้ข้างหน้าประมาณไหนเอาประมาณคิ้วชี้กว่านี้ครับเดินทางไปทางเรือเรื่องที่คนไม่คิดจะร่วมแสดงว่าจะต้องเป็นการลงที่แกแน่และนี่คือคำถามที่ผมต้องบอกว่าตัดสินใจก่อนโดยที่เรารับรองผลเป็นนั้นมันจะอนุญาตให้ทั้งหมดแต่ทั้งหมดเป็นคนเป็นการติดตามกันแต่ก็แค่คือโดยรู้ว่าอเมริกันถูกการกดเจ็บนะตัวคือว่าแค่นี้เลยมาดูว่าหรือจะเป็นแบบรู้
หรือประมาณนี้ได้เดี๋ยวจะสั้นลงอีกเอาสั้นลงมาอีกสั้นลงมาอีก สมัยนั้น เขา ทำไมโครงการนี้มันดูมีดาว มาข้างชีสผมจะโดยคนไม่ได้ตัดเนาะ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆแต่งแล้วก็ช่วยเราต่อตรงไหนต่อไปกับข้างนี้จะต้องสูงขึ้นไปสำหรับเป็นเหตุการณ์นี่นะก็ดูยาวต้องลงตรงกลางนี่ของเราเหมาะเราสงการเป็นดูยาวมาก ค่ะ
จับตัวเองบ้างน่าจะง่ายกว่าเยอะจับคนโดนทำผู้ใหญ่ผู้ยาเป็นไม่ได้ดูเหมือนพวกนั้นมาได้เดี๋ยวเอาเด็กเธอเป็นคนเริ่มต้นค่ะ คุณเล่ ก็เธอที่ใช้อีโดขี้ยาตบฉัน